ครับสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่บ้านเรียนริมรั้วค่ะวันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการทำตุ๊กตาอัดเสียงได้กันนะครับใช่แล้วค่ะถ้าพร้อมแล้วมารับชมกันเลยแรกให้เพื่อนๆเลือกตุ๊กตาที่ตัวเองชอบนะคะครับอุปกรณ์ก็มีดังนี้เข็มได้ ที่ล็อกผ้าหรือถ้าไม่มีให้ใช้กรรไกรตัดเล็บก็ได้นะครับแล้วก็ตะกร้าใส่ใยสังเคราะห์นะคะวิธีการทำขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆเลาะตาเข็บด้านหลังตุ๊กตาแล้วนำเอาใยสังเคราะห์ในตัวตุ๊กตาออกโดยเฉพาะช่วงกลางลำตัวกับแขนทั้งสองข้างจากนั้นให้นำเครื่องอัดเสียงใส่ลงไปพร้อมนำสายไฟที่มีปุ่มกดวางลงในตำแหน่งของแขนของตุ๊กตาทั้งสองข้างยัดใยสังเคราะห์กลับเข้าตัวตุ๊กตาดั้งเดิมแล้วเย็บด้านหลังตุ๊กตาให้เรียบร้อยค่ะชื่อโดเรมอนสวัสดีครับผมชื่อโดเรมอน